พลเรือเอกนฤทธิ์ปฐมสุวรรณผู้บัญชาการทหารเรือได้เดินทางไปยังลานอเนกประสงค์หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งเพื่อเป็นประธานในพิธีสวนสนามทางบกซึ่งหน่วยขึ้นตรงกองทัพเรือในพื้นที่ภาคตะวันออกจัดขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้บัญชาการทหารเรือในโอกาสเกษียณอายุราชการโดยมีพลเรือตรีวราแทนคำผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งให้การต้อนรับและนำผู้บัญชาการทหารเรือตรวจพลสวนสนามจากนั้นพลเรือโทสุกิตติเสงี่ยมพงศ์ผู้บัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบเป็นผู้แทนหน่วยงานขึ้นตรงกองทัพเรือพื้นที่ภาคตะวันออกนำกล่าวสดุดีและมอบของที่ระลึกแก่พลเรือเอกนฤทธิ์ปฐมสุวรรณผู้บัญชาการทหารเรือพลเรือเอกนฤทธิ์ปฐมสุวรรณผู้บัญชาการทหารเรือกล่าวว่าขอแสดงความชื่นชมและขอบคุณกำลังพลทุกท่านและขอให้ทุกท่านร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันปฏิบัติงานด้วยความเข้มแข็งซื่อสัตย์สุจริตเพื่อให้เป็นเกียรติกับกองทัพและเป็นที่เชื่อมั่นของประชาชนต่อไปสมนึกเชื้อสนุกรายงาน